สวัสดีครับก็เรียกว่าเกือบจะลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งเขาเคยรักกันสำหรับคู่ของติ๊กเจษฎาพรและโอภักจิราโดยทั้งสองคนคบหามาตั้งแต่สมัยก่อนจะโด่งดังฝั่งของสาวโอก็เพิ่งจะได้ตำแหน่งมิสมอเตอร์โชว์ส่วนติ๊กก็เพิ่งจะเข้าวงการทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยจะเปิดตัวกันสักเท่าไหร่หลายๆคนก็เลยไม่รู้ว่าโอกับติ๊กเคยเป็นแฟนกันมาก่อนวันนี้เวลาผ่านไปหลังจากต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวที่น่ารักซึ่งล่าสุดก็กลับมาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับภาพถ่ายคู่สุดน่ารักที่เห็นแล้วต้องยิ้มไปตามๆกันมิตรภาพคงจะงดงามเสมอนะครับ